Follow my lead สวัสดีครับผมนิกกี้นะครับ สวัสดีครับด้วยครับผม สวัสดีครับพงศ์ครับ ครับสวัสดีครับลูกครับสวัสดีครับผมชื่อนัท สวัสดีครับชื่อวิลเลียมครับ สวัสดีครับเลโก้นะครับสวัสดีครับถามครับ สวัสดีครับที่เล่นเจคีน สวัสดีครับผมเดี่ยวครับ สวัสดีครับอังเปาครับ สวัสดีครับแถมครับ EP 1มองกี่ทีก็น่ารักวันนั้นคอมเมนต์แย่ผมจำได้ว่าผมร้องไห้ผมโดนทุกเรื่องเลยผมบอกกับตัวเองว่า EP ต่อไปที่ได้โชว์ผมจะทำให้ทุกเรื่องที่เขาติมันไม่มีในตัวผมแล้วผมว่าผมทำได้แล้ว จากที่คุยกับหลายๆคนเหมือนผมจะเป็นคนที่เริ่มช้าที่สุดในหลายๆเรื่องผมก็เลยรู้สึกว่าเราน่าจะยังตามพี่เขาเยอะอยู่แต่ผมก็รู้สึกว่าผมก็ไม่ยอมแพ้ละผมว่าผมสู้ได้ผมรู้สึกว่าเรื่องสกิลการร้องกับการเต้นพัฒนาขึ้นตามลำดับในเวลาที่ฝึกคือถ้าเป็นปกติผมเรียนเองผมคงหยุดไปแล้วอะถ้ามันเหนื่อยขนาดนี้แต่แบบพอมาอยู่ที่นี่ผมไม่ได้หยุดแล้วมันแบบมันขึ้นไปเรื่อยๆโชว์ที่ผมประทับใจที่สุดโชว์แฟนใหม่น่าคุ้น อ้าวแล้วยังไงมันเป็นอย่างงั้นเธอบอกฉันว่าไม่ใช่แต่เธอไปงูไปเงือเขาพัมพันแล้วนะยังงวนอย่างนี้พอถามมาตอนนั้นแท้หลอดเธอก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ตอนได้เพลงมาหรือแบบตอนได้ยินดนตรีตอนทำงานช่วงแรกพวกผมกดดันกันมากเครียดกันมากอาทิตย์นั้นผมไม่ได้นอน7 วันผมนอนรวมกันแบบไม่เกิน10 ชั่วโมงอะพี่พอสู้กันไปจริงๆแล้วแบบสุดท้ายมันออกมาดีได้ผมเลยแบบประทับใจการทำงานเรื่องเบสเบต้าผมก็อยากเป็นนะแต่ผมก็ไม่ได้แบบคาดหวังจนกดดันตัวเองผมแค่ทำแบบทุกครั้งที่ได้โจทย์ให้แบบเต็มที่ให้เราไม่เสียใจผมว่าผมเป็นได้ผมผ่านอะไรมาหลายอย่างผมแบบได้ประสบการณ์ได้ทั้งสกิลได้ mindset ในการฝึกตัวเองในการพัฒนาตัวเองหลายๆอย่างผมรู้สึกว่าผมก็พร้อมที่จะสู้และขึ้นไปอยู่บนนั้นเหมือนกัน ตั้งแต่เข้ามาในโปรเจกต์เลยจนถึงตอนเนี้ยก็รู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นมากเรื่องความคิดแล้วก็สกิลทุกอย่างมันดีขึ้นไปหมดเลยแรงผลักดันแชมป์คือแบบการที่แชมป์ได้มาเอนจอยที่เวทีอ่ะรู้สึกว่าทุกครั้งที่แชมป์ขึ้นเวทีแชมป์มีความสุขและแชมป์ก็อยากแบบมีความสุขอย่างนี้ตลอดมันคือแบบเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ด้วยกันอะยังไม่อยากออกจากรายการยังอยากอยู่ยังอยากโชว์กับเพื่อนๆรู้สึกแบบยังเป็นกำลังใจแบบว่ามากๆในการแบบพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะแบบอยู่ต่อในรายการอันไหนที่มันรู้สึกเศร้าสุดน่าจะเป็นวีคเพลงทนที่แบบรู้สึกมันวีคกับจิตใจฉันมากเพราะว่าทั้ง4คนรวมถึงฉันด้วยท่าเต้นที่ยากมากอะไรอย่างเงี้ยครับมันเลยทำให้รู้สึกว่าเราต้องทำออกมาให้ดีที่สุดจนบางทีเราก็ลืมแบบใส่ใจรายละเอียดเล็กน้อยเลยทำให้ฉันรู้สึกว่าหลังจากนี้ไปฉันจะแบบเก็บทุกจุดที่แบบได้มาแบบว่าไม่ละทิ้งสักจุดวินั้นฉันเสียดายมากที่แบบทีมฉันแพ้เพราะรู้สึกว่าวินั้นเต็มที่มากจริงๆก็หลังจากวีนั้นก็เริ่มทำกันบ้านหนักขึ้นเรื่องอารมณ์เรื่องท่าเต้นสีหน้าดูตัวเองในกระจกมากขึ้นอะไรครับก็รู้สึกว่าฟีดแบ็กก็เริ่มดีขึ้นตั้งแต่วีคไฟร์บอยเป็นต้นมาเริ่มจับทางถูกแล้วว่าเราต้องทำยังไงวีคไฟร์บอยเป็นวีคที่รู้สึกจุดประกายตัวเองมากเป็นวีคแรกที่รู้สึกแบบอยากแสดงตั้งแต่เช้าเป็นวีคที่ไม่ได้รู้สึกว่าอยากมาแข่งแต่รู้สึกว่าอยากมาโชว์รู้สึกอยากมาสนุกบนเวทีถ้าเสียดายสุดก็น่าจะเป็นไฟร์บอยรู้สึกเสียดายมากที่ตัวเองไม่ได้แต่ก็ยินดีกับพี่นิกกี้แต่วันนั้นทำว่าสุดแล้วก็เสียดายว่าตัวเองยังไม่ขึ้นมาเอาจริงก็แบบก็อยากได้สักครั้งหนึ่งอยากลองแบบขึ้นไปแข่งโซโล่เดี่ยวข้างบนบ้างอะไรเงี้ยตอนนี้คือถามว่าพร้อมไหมรู้สึกว่าสกิลทุกอย่างฉันพร้อมแล้วด้วยทุกอย่างฉันรู้สึกว่ามันพร้อมแล้วที่จะขึ้นไปชิงข้างบนนั้น EP 1จำได้เพิ่งกลับไปดูย้อนกลับไปดูเลยตอนนั้นมีโดนเรื่องเต้นครับมีเรื่องการสื่อสารตอนนั้นเหมือนน่าจะยังไม่เก็ตมั้งครับว่าเราจะสื่อสารยังไงเราควรจะรู้สึกยังไงในการเพอร์ฟอร์มในสเตจอะไรเงี้ยครับผมกลัวว่าผมจะตกรอบตั้งแต่รอบนั้นเหมือนตอนนั้นผมลองแบบนั่งคิดในหัวว่าแบบถ้ากลุ่มนี้ต้องมีคนออกผมว่ามันก็มีสิทธิ์เป็นผมแล้วผมก็กลัวที่จะไม่ได้ทำสิ่งที่อยากทำแล้วก็กลัวที่จะไม่ได้ไปต่อตั้งแต่วีคแรกอะไรเงี้ยครับยังไม่ได้โชว์ของเลยอะไรเงี้ยหลังจาก EP 1ผมจะทำทุกทางให้ผมดีขึ้นในทุกๆครั้งที่ผมแบบแสดงพออาทิตย์ที่แล้วที่มีกรรมการเขาชมเรื่องเต้นผมแบบมีพัฒนาการเต้นที่ดีอะไรเงี้ยครับแล้วก็เหมือนลายเต้นมันดีขึ้นลายเต้นมันสวยอะไรเงี้ยครับผมก็แบบรู้สึกภูมิใจเพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ผมไม่ถนัดที่สุดอีกคำหนึ่งที่กรรมการบอกคือคุณพร้อมที่จะเป็นศิลปินแล้วอ่ะมันทำให้ผมรู้สึกแบบฟูลฟิลอ่ะเมื่อก่อนมันจะมีคำถามกับตัวเองในบางครั้งว่าแบบเราจะเป็นได้ไหมผมก็เชื่อว่าผมจะทำได้นะครับแล้วผมก็พยายามแบบทำในทุกๆทางมาตลอดจนวันนี้มีคนเห็นผมว่าดีใจมากๆผมว่าคุ้มเพราะว่าผมได้รับอะไรเยอะมากๆที่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะได้รับจากที่ไหนแล้วผมอยากเปลี่ยนชีวิตตัวเองแล้วผมก็อยากทำสิ่งนี้ตั้งแต่เด็กแล้วผมรู้สึกว่า
ถ้าผมไม่ได้ทำมันสักครั้งผมคงเสียใจไปตลอดชีวิตอะไรเงี้ยผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าผมจะมาแบบมาถึงจุดนี้ผมรู้สึกผมดีใจกับตัวเองมากๆที่ผมแบบตัดสินใจในวันนั้นจนถึงวันนี้ จริงๆผมว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ใช้เวทีคุ้มมากแบบว่าใช้มาตลอดเลยอะไรเงี้ยแบบยังไม่มีวิกไหนที่ไม่ได้ใช้เวทีเลย เป็นประสบการณ์ที่ดีที่เราได้ใช้มันอะ แล้วทุกครั้งที่ผมลงไปผมรู้สึกว่าไม่ได้คิดว่าจะต้องกลับขึ้นมาหรืออะไร แค่คิดว่าเราได้ไปลองอะไรใหม่ๆ แล้วก็ทำโชว์นั้นออกมาให้ดีที่สุดเราอยากทำทุกโชว์ที่เราลงไปทำอะให้มันออกมาดีมากๆ ผมว่าผมได้ประสบการณ์จากตรงนี้เยอะมากแบบสกิลที่มันเพิ่มขึ้นแบบทั้งร้องเต้นแบบอะไรต่างๆ แล้วก็แบบเหมือนมาพัฒนาตัวเองอะมันเป็นการแข่งขันแต่ว่าทุกคนทำเต็มที่มากแล้วผมก็รู้สึกว่าใครก็ได้จริงๆอะที่จะขึ้นไป แล้วมันเป็นความไม่ได้เสียดายอะไรเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าที่ทุกครั้งที่ผมลงมา ผมทำเต็มที่มาตลอดกับโชว์ครั้งล่าสุดผมก็พอใจกับมัน แล้วผมก็รู้สึกว่ามันเต็มที่ที่สุดในระยะเวลาของมันแล้วที่ผมทำได้กับมัน I'm here for you Love you ให้เธอโชคดีฉัน มันไม่เสียแรงที่ผมทุ่มเทไป ก็เลยไม่ได้เสียใจไม่ได้อะไร แล้วก็ยินดีกับน้องๆ จากวันแรกมาถึงวันเนี้ยผมก็ได้ทำอะไรเยอะขึ้นมากๆสิ่งที่เปลี่ยนไปเยอะที่สุดคือน่าจะวินัยเหรอรู้สึกว่ามีวินัยมากขึ้นจากเป็นคนเละเทะไม่มีแผนก็ได้พัฒนาตรงการวางแผนชีวิตเยอะมากอะไรเป็นจุดเปลี่ยนเหรอจริงๆมันเปลี่ยนตั้งแต่ EP แรกเลยมวยนี้ค่ะตอนที่เขาให้ไปคอนซัลท์กับพี่ๆโคโรกราฟเฟอร์ผมเข้าไปด้นสดอย่างนั้นประมาณ2 รอบพี่เขามาคุยแบบว่าลองจัดตารางดูไหมให้มันซ้อมเป็นเวลาเพราะว่าเป็นคนทำอะไรตามแบบว่าอารมณ์ถ้าไม่มีฟิลก็อาจจะไม่ได้ทำเลยจริงๆแค่อยากให้ผลงานมันออกมาดีมันก็ต้องมีแบบว่าสเต็ปไปเรื่อยๆจริงๆคงว่าความสเปซสปะของคงมันมี up and down คือแบบมันขึ้นลงเหมือนนี่คะมันจะแบบ50-50แต่โชว์มันนี่คะนี่ก็จะแบบว่าลดความสเปซสปะมาเยอะอยู่ประมาณ 80-20% คือความสเปซสปะหรือที่ไรผมคิดว่ามันไม่มีความสเปซสปะอยู่เลยไม่ต้องไม่เลิกจริงๆผมคิดว่าคงให้ความพยายามมันไปเยอะมากแต่ผมคิดว่าคงยังทำการบ้านส่วนอื่นไม่มากพอแต่คงรู้สึกว่ามีเรื่องไม่ได้สเปซสปะมีเรื่องมันคืออีกทางที่ต้องพัฒนาตัวเองขึ้นไปจริงๆสมัยก่อนอะคงเคยเป็นคนที่เก่งเท่านี้ก็พอแล้วก็เลยหยุดเต้นไปแล้วพอมาอยู่รายการนี้วันแรกที่เห็นก็เจอคนที่เก่งมากๆเช่นกันแล้วพอเจอคนที่เก่งก็ไม่เคยรู้สึกว่าอยากผลักตัวเองมากกว่านี้มาก่อนแต่ก็ได้เรียนรู้อะไรจากการที่ไปอยู่ตรงนั้นเยอะมากถ้ามาถึงจุดนี้แล้วอยากบอกอะไรกับตัวเองก็อยากจะบอกตัวเองตอนม.2 ด้วยว่าอาจจะไม่ได้ไปเกาหลีอย่างที่คิดนะแต่ว่าอีกประมาณ4 ปีข้างหน้าก็จะเป็นอย่างที่ตัวเองชอบมาแหละตอนม.2 คือแบบชอบศิลปินเกาหลีอยากจะเป็นบ้างพอเริ่มม.3 ม.4 ก็เริ่มไล่ไปออดิชั่นแต่พอมาถึงแบบว่าตอนนี้คนที่ดีใจที่สุดน่าจะเป็นตัวเองตอนม.2 อย่างน้อยก็ได้ทำสิ่งตัวเองชอบสักที พัฒนาอะไรมากที่สุดคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องเต้นแล้วก็สีหน้าถ้าเกิดไล่ดูตัวเองตั้งแต่ EP 1 ก็รู้สึกว่าเต้นดูเก้งๆกันตอนแรกมามันเหมือนกังวลตลอดเวลาขึ้นสเตจแต่ว่าพออยู่บนสเตจเรื่อยๆมันเหมือนผ่อนคลายขึ้นเริ่มมีความสุขกับการทำโชว์มากขึ้นรู้สึกกราฟของในรายการรู้สึกว่ามันขึ้นเรื่อยๆมันไม่มีตกปกติเวลาผมทำท่าไหนไม่ได้ก็คือไปห้างหรือไปเที่ยวอะไรผมก็จะแบบอย่างเช่นนั่งอยู่ยืนอยู่ก็จะทำแค่นั้นไปจนมันได้เพื่อนเล่นเนี่ยรู้สึกว่าโอเคเต้นมันท่อนเบรกดาวตัวเองมือมันจะเก้งกันมันจะอะไรมันจะไม่สวยแล้วพอมาเจอซิไลน์หน้าดูไม่ค่อยกังวลมากสื่อสารได้มากขึ้นแล้วพอมาเพลงชอบปะเนี่ยรู้สึกว่ารับท่าไวขึ้นดูเต้นเป็นดูเป็นคนที่เต้นเป็นแล้วมาเพลงสุดท้ายไวไลน์นี่คือทีเด็ดสุดก็คือรู้สึกเป็นทีมที่ energy เยอะสุดรับท่าเร็วสื่อสารทีมทุกทีมผมอยู่ไม่เคยว่ากันเลยแบบว่าไม่เคยว่าผมเลยเรื่องเต้นเลยบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ได้มีแต่แบบให้กำลังใจกันนะว่าทีมทุกทีมที่ผมอยู่ใช่ชอบทุกโชว์เพราะว่ามันทำให้เราเก่งขึ้นทุกโชว์แต่ว่าโชว์ที่มีความสุขที่สุดในการทำคือโชว์ไวไลน์คือมันอยากเรียนเต้นมากอยากเรียนร้องมากอยากซ้อมแบบอยู่ตี 1ก็แบบว่าเอาดิพี่มาซ้อมกันเป็นอะไรที่สนุกมากสำหรับทีมไวไลน์พี่ตุ้ยกับพี่นัทสำหรับสกิลการเต้นของผมคือเขาเซตผมไว้เป็นมาตรฐานในการเต้นของรายการซึ่งผมก็รู้สึกว่ายังไงดีมันเป็นทั้งแรงกดดันด้วยแล้วก็แรงผลักดันด้วยเช่นกันมันทำให้ผมแบบไม่อยากอยู่กับที่อยากรู้ว่าตัวเองจะไปสุดได้ตรงไหนอีกไปได้มากกว่านี้ไหมตัวเองจะเต้นได้เก่งกว่านี้ไหมค่อนข้างกดดันมากๆตั้งแต่ในรายการมาผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่อง
คอมเมนต์ที่ว่าใครๆก็สามารถทำได้ อันนี้คือค่อนข้างที่จะดาวมากตอนได้ยินมันเป็นอะไรที่ยากสำหรับผมมากเลยนะการเต้นกับยิ่งโชว์ถามคำมันเป็นแบบมันคือสไตล์การเต้นใหม่สำหรับผมเต้นฮิปฮอปมาโดยตลอดผมก็จะชินลายหรือว่ากรุ๊ปที่เป็นฮิปฮอปมากๆแต่พอมันต้องมาเต้นที่แบบว่าหลังตรงผายหลังมันต้องสง่างามเราจะไม่ได้สแวร์ขนาดนั้นมันเลยแบบต้องฝืนร่างกายตัวเองและอย่างแบบหมุนแบบท่อนหมุนอะไรเองเราทำไม่ได้เลยนะจนมาวันถ่ายวันที่แสดงจริงๆอ่ะแล้วก็แบบเคารพแล้วก็เข้าใจในมุมมองของคนที่เป็นกรรมการเหมือนกันว่าเขาเซตบาร์เราไว้สูงมากเราเลยเซตว่าถ้ามีครั้งต่อไปเราอยากจะทำออกมาให้มันแบบสุดมากๆก็เลยเอามาใช้ใน 17 นาทีทั้งกายกรรมทั้งแบบเบสิกฮิปฮอปฟาวเดชั่นอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าไม่ว่าจะเป็นล็อกกิ้งหรือแบ็กกิ้งอะไรอย่างเงี้ยที่เราทำให้เห็นชัดๆไปเลยว่ามันเป็นเทคนิคทุกครั้งที่มีการแข่งอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นได้เลยว่าเขาพัฒนาขึ้นมากๆอาจจะเป็นเพราะแบบว่าทุกครั้งที่แข่งกันอ่ะเราตั้งใจมากโชว์มาเลยออกมาแบบดุเดือดทุกครั้งแล้วเราก็เห็นเพื่อนเราเก่งทุกครั้งอ่ะเราเองก็แบบทั้งดีใจแล้วก็ขอบคุณเขาขอบคุณตัวเองขอบคุณทุกๆอย่างขอบคุณกติกาขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยที่แบบทำให้เด็กคนหนึ่งสามารถเก่งขึ้นได้ในแบบระยะเวลาสั้นๆ ภูมิใจที่สุดแล้วครับยากเหมือนกันนะครับโชว์ไหนภูมิใจที่สุดด้วยความที่ผมตั้งใจทำทุกโชว์ผมก็ภูมิใจกับทุกโชว์อันที่ผมรู้สึกภูมิใจเป็นพิเศษคืออันที่ผมทำโซโล่ใน1 อาทิตย์ที่ผมทำชาเลนจ์เพราะว่ามันเป็นรอบที่หนักหน่วงและเหนื่อยมากแล้วเราตั้งใจทำมันออกมาจริงๆจากแต่คือเราตั้งใจทำทุกรอบแหละครับแต่ว่ารอบนั้นมันสเปเชียลตรงที่แบบว่าเราเอาความรู้สึกส่วนลึกเรามาใช้ด้วยอารมณ์อ่อนไหวของเราอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอเราได้ตีมันออกมาแล้วแบบได้แสดงให้คนดูแล้วเขาชอบนี่ครับมันเลยรู้สึกภูมิใจในโชว์นี้มากๆเลยครับตั้งแต่รอบแรกจนถึงตอนนี้ผมเอาทุกอย่างที่มีลงไปทุกรอบครับเรายอมเหนื่อยครับเราใส่ทุกอย่างที่เรามีเพื่อได้ผลงานที่ดีออกมานั่นคือเหตุผลที่ผมเชื่อว่าผมได้เป็นอัลฟารอบไฟนอลแล้วครับผมยังเหลือของที่ยังไม่งัดออกมาซึ่งผมก็รอรุ้นอยู่ครับว่ารอบไฟนอลมันจะมีจุดที่เหมาะที่จะงัดมันออกมาหรือเปล่าทั้งอันใหม่ทั้งอันเก่าผมก็ต้องงัดออกมาให้หมดแล้วครับในเมื่อมันเป็นรอบไฟนอลเราก็ต้องทำอันเก่าให้ดีขึ้นแล้วก็ทำอันใหม่ให้เจ๋งขึ้นครับผมคิดว่าตั้งแต่ EP แรกจนมาถึง EP สุดท้ายครับผมพัฒนาแทบทุกเรื่องเลยครับจนมาถึง EP สุดท้ายผมรู้สึกว่ากล้าทำในทุกๆอย่างเลยครับถ้าเกิดผมไม่กล้าทำผมไม่มั่นใจครับมันอาจจะทำให้ผมตกรอบไปก่อนก็ได้พอผมกล้าทำมันก็จะมีแบบบางสิ่งที่มันพัฒนาขึ้นได้แบบอย่างเช่นคลิปตัวไหนครับก็ถ้าย้อนกลับไปได้จะเลือกคลิปตัวไหนไหมใช่ไหมครับผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่าจะเลือกคลิปตัวไหนเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันร้องยากมากผมไม่เคยร้องเพลงอันไหนที่มันยากเท่านี้มาก่อน และถึงแม้ว่าฉันไม่ใช่หนึ่งซูเปอร์แมนไม่ได้ปากกับผ้าคลุมตัวสีแดง Baby เธอก็ยังคงเป็น ถ้าเกิดผมไม่ได้เลือกเพลงเนี่ยผมก็คงยังไม่เจอวิธีการร้องใหม่ๆของผมทำให้ผมได้พัฒนาด้านร้องอีกขึ้นไปอีกเยอะเลยครับก็จุดเปลี่ยนตอนผมลงจากอัลฟามาเป็นเบต้าใช่ไหมครับตอนแรกผมก็เสียใจมากพอผมได้ลงมาทำงานกับน้องกับตุ้ยกับคีนะครับมันก็ทำให้ความเสียใจมันก็หายไปเลยครับมันรู้สึกดีใจมากกว่าที่เราได้ลงมาแล้วได้มาทำงานกับคนใหม่ๆครับรู้สึกดีใจมากที่เข้ามาในโปรเจกต์เนี่ยครับเพราะรู้สึกเราได้พัฒนาอะไรหลายๆอย่างมากปกติผมเป็นคนขี้อายแต่พอมาอยู่ในรายการเนี้ยรู้สึกตัวเองเริ่มแบบไม่ค่อยอายอะไรละแบบอยากทำอะไรก็ทำ ช่วงแรกๆอย่างผมเองตอนเป็นเบสเบต้าทำรู้สึกว่าไม่ได้แฮปปี้กับตัวเองเท่าไหร่อยากเป็นตัวเองมากกว่านี้อยากแบบแฮปปี้ที่สุดกับโชว์นะตอนนั้นจริงๆเราแบบพอใจในผลงานที่ออกมาแต่ว่าในขณะที่เราโชว์นั้นเราไม่ได้มีความสุขจริงๆแค่รู้สึกว่าอยากแฮปปี้กว่านี้วันนั้นมันดูเกรงแล้วก็รู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นตัวเองเท่าไหร่ตอนที่พอบอกว่าไม่ได้เป็นก็รู้สึกว่าเฟลครับแต่พอนึกดูแล้วก็ดีใจที่รู้สึกว่าไม่ได้เป็นมันทำให้เรามีแรงผลักดันมากขึ้นให้เราแบบมีใจที่จะสู้ต่อแล้วก็เก็บคอมเมนต์ตรงนั้นมาพัฒนาเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองหลังจากนั้นทุกอย่างเลยผมรู้สึกว่าพอผ่านโชว์เบสเบต้ามาปุ๊บผมเรียนรู้ตัวเองมากขึ้นแล้วก็เป็นตัวเองมากขึ้นแบบเราเอนจอยกับโชว์ไปต่อให้มันยากอะไรก็แต่ว่าเราเป็นตัวเราแบบแฮปปี้ก็พอรู้สึกว่าโชว์หลังๆมาก็คือเป็นตัวเรามากขึ้นแล้วถ้าโชว์ที่รู้สึกว่าข้ามขีดจำกัดของตัวเองคิดว่าน่าจะเป็นเสือสิ้นลายครับเพราะรู้สึกว่าไม่เคยเจออะไรที่มันเต้นทุกบีทขนาดนี้มาก่อนมันก้าวข้ามความเป็นเรามากมันเต้นหลายรูปแบบมันไม่ใช่แพทเทิร์นเดียวเลยครับแบบทุกฮุกจะเต้นไม่เหมือนกันเลยทุกอย่างมีท่าใหม่ตลอดแล้วก็ส่วนเรื่องร้องผมรู้สึกว่าจริงๆ Sexy Lady ก็เป็นเพลงหนึ่งที่รู้สึกว่าเรื่องการร้องเราใช้ energy เยอะมากมันต้องขึ้นเสียงสูงเยอะมากหรือว่าต้องวอร์มเสียงเยอะมากเพื่อให้ได้ตรงนั้นพยายามทะลุแบบเพดานเรื่องการร้องบ่อยมากครับ2โชว์เนี้ยทำให้ผมแบบพัฒนาตัวเองแบบก้าวข้ามหลายอย่างมากๆจากโชว์ที่ผ่านมาจริงๆครับรู้สึกว่าก็พร้อมนะเพราะว่า
โชว์ที่ผ่านมาทำก็แสดงเห็นว่าแบบตั้งใจมากๆแล้วก็ทำให้มันได้โชว์ที่ดีมาตลอดแต่ไม่เคยแบบโชว์น้อยปล่อยสกิลน้อยหรือว่าแบบขี้เกียจทำหรือว่าทำให้ทีมต้องไปอยู่ปากเหวรู้สึกว่าทำทุกโชว์ให้ดีที่สุดเพื่อที่จะดึงทุกคนแบบขึ้นไปด้วยกันให้หมดไม่ว่าจะเจอแรงกดดันหรืออะไรก็แล้วแต่เราต้องแบบขึ้นไปให้ได้ก็รู้สึกว่าถ้าเราไปขึงตรงนั้นอ่ะก็อยากจะเป็นอัลฟารู้สึกว่าทุกคนก็พร้อมตัวผมเองก็พร้อมคิดว่าวันที่5ก็น่าจะเต็มที่แล้วก็ดีขึ้นไปกว่าทุกโชว์ที่ผ่านมาก็เหมือนเส้นทางของผมมันโรลเลอร์คอสเตอร์มากใช่ไหมครับวีคแรก EP ที่ 3 ก็คือเพลง Money Honey อ่ะกลุ่มผมได้เป็น Best Performance ใช่ไหมครับแต่ว่าวีคโจทย์เพลง Swag อ่ะกลุ่มผมอยู่ในปากเหวแล้วก็มีผมรอดมาคนเดียวอะไรเงี้ยพอวีคถัดมาวีคเพลงโจะผมก็เหมือนเดิมก็คือเป็นคนเดียวที่รอดกลับมาคือตอนแรกก็คิดอยู่ว่าเราจะเหมาะไหมว่ากับการทำอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยมันก็เหมือนมีหมดไฟไปบ้างแต่ว่าพอได้มาอยู่กลุ่มเดียวกับพี่นัทกับน้องคีอะไรเงี้ยเหมือนเขาก็จุดไฟในตัวผมว่าแบบไหนๆก็ไหนๆแล้วไหนๆเราก็อุตส่าห์มาแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเต็มที่กับมันมากๆดูจนแบบได้มาเป็น Best Performance อีกครั้งนึงแล้วก็ได้เป็น Best Beta แล้วก็ทาชิงกับเลโก้แล้วก็มีพี่ฟุกลงมาแล้วก็ได้ขึ้นเป็นอัลฟาสำหรับผมที่ประทับใจก็น่าจะเป็นเพลง Why Lie ครับอย่างแรกก็คือได้ทำโชว์กับคนที่เรารู้สึกแบบอยากทำโชว์ด้วยมากๆทั้ง2คนอะไรเงี้ยทุกอย่างมันดูคลิกมันดูแบบใช่ไปหมดจนมาถึงวันจริงเราก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นวันจริงที่สนุกมากแล้วเราไม่ได้รู้สึกกดดันแทบไม่ได้รู้สึกเครียดอะไรเลยเรารู้สึกว่าโชว์นั้นสำหรับผมเป็นโชว์ที่ผมทำออกมาได้ดีที่สุดแล้วรอบไฟนอลที่จะถึงผมก็คิดว่าถ้าเกิดผมทำทุกอย่างที่ผมคิดไว้ออกมาได้แบบ 100% เลยนะที่แบบผมคิดว่าผมจะทำได้ผมก็คิดว่าผมน่าจะเป็น1 ใน 4อัลฟารู้สึกตกใจกับตัวเองไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องมาอยู่บนสเตจการแข่งแบบนั้นไม่เคยคิดว่าตัวเองต้องมาได้รับความกดดันอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยผมเคยบอกว่าผมไม่ชอบการแข่งขันเลยมันรู้สึกมันกลัวแต่ตอนนี้มันแบบเปลี่ยน mindset ใหม่ก็คือไม่ได้จะคิดว่าจะมาแข่งกับใครคิดว่ามาเอาชนะตัวเองดีกว่ามันได้จากนี้เยอะมากไงบ้างการพัฒนาด้านการเต้นเอาจริงๆผมไม่เคยคิดหรอกว่าจะได้เต้นนะพอได้มาลองที่นี่ครั้งแรกคลาสเต้นครั้งแรกเลยมันไม่ได้ยากนี่มันพอไปได้มันไม่ได้ยากเหมือนที่เราคิดมันโคตรเกินตัวผมเลยอ่ะผมก็แบบเวิร์คฮาร์ดที่สุดแบบเท่าที่ทำได้ไม่ท้อเลยอ่ะรู้สึกว่าตัวเองเริ่มชอบแล้วด้วยซ้ำในการเต้นอะไรเงี้ยมันน่าเหลือเชื่อมากจากคนที่ไม่ชอบเป็นอะไรมาก็เต้นหมดเลยอ่ะรู้ว่าจะมาเรียนร้องที่นี่ครับด้วยความที่ผมเรียนที่โรงเรียนอย่างเงี้ยเรียนร้องเพลงมาเหมือนกันครูเรามันดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยตอนคิดแรกๆไม่ค่อยเชื่อใจครูที่นี่ตอนแรกยอมรับเลยแต่พอแบบเริ่มมาเรื่อยๆแล้วเริ่มเห็นอะไรมากขึ้นยิ่งตอน challenge ผมแบบเทใจให้หมดเลยผมแบบโอ้โหสุดยอดจริงอะทำได้ไงแบบด้วยความที่เราไม่เคยคิดเลยว่าเราจะทำได้ภายในอาทิตย์เดียวอะจากที่ทำได้แค่นี้เพิ่มมากขึ้นมันเป็นอีกซาวด์หนึ่งจริงๆเพราะว่าถ้าเทียบจาก EP 1ซาวด์คนละซาวด์เลยที่แบบได้ยินผมว่าด้วย feeling หรือการสื่ออารมณ์อะมันออกมาทางเสียงได้จริงๆไอ้ท่อนฮุกของลืมไปแล้วลืมยังไงเนี่ยมันจะมีสวิตช์ช่องเสียงอะที่เป็นเสียงเต็มเป็นเสียงลบอ่ะอันนั้นผมเป็นจุดบกพร่องหนึ่งเลยที่ผมทำไม่ได้แล้วก็ไม่เคยทำได้ด้วยซ้ำแต่มันมาทำได้ในอาทิตย์เดียวสามารถทำได้เท่า1 ปีอ่ะมันแบบว้าวมันโคตรเหลือเชื่อโอ้ที่ไอ้เจ้าฉันไม่ลืมใครคนหนึ่งในใจสักทีอยากที่จะเอาสิ่งต่างๆที่เราได้รับมาจากครูมาจากเพื่อนเนี่ยเอามาปล่อยวันนั้นวันเดียวทำให้ทุกคนรู้ว่าแบบมันสามารถพัฒนาได้มากขนาดนี้เลยเหรอก็อยากจะให้ทุกคนรู้ครับว่าผมเก่งมากก็อยากบอกตัวเองว่าทำให้เต็มที่ครับแบบเราผ่านอะไรมาเยอะแล้วเสียใจที่สุดก็เคยมาแล้วดีใจที่สุดก็เคยมาแล้วอยากให้แบบเต็มที่กับมันสนุกกับนะโมเมนต์ตอนนั้นแล้วก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แฮปปี้ไปกับมันตั้งใจทำให้เต็มที่ไม่ว่ามันจะแบบเครียดแค่ไหนรู้ว่าแบบอาจจะเครียดแต่ว่าณตอนนั้นก็คือตั้งใจเต็มที่แล้วก็สลัดความเครียดทิ้งไปให้หมดคิดว่าแบบถ้าเราทำเต็มที่แล้วเราแฮปปี้กับมันไม่มีอะไรที่ติดค้างบนเวทีนั้นผมเชื่อว่าแบบตัวเองจะทำออกมาได้ดีแล้วแบบมันจะส่งผลดีกับตัวเราไม่ว่าจะแพ้หรือชนะถ้าเกิดได้ก็อย่าเพิ่งหยุดอยู่แค่นั้นไปต่อสู้ต่อถ้าเกิดล้มต่อให้มันล้มแรงแค่ไหนล้มหนักแค่ไหนเดี๋ยววันของเรามันก็มาถึงนิกกี้ทำได้สู้ๆนะขอให้ทำให้เต็มที่ครับผมว่ามาถึงตรงเนี้ยผ่านอะไรมาหลายอย่างมากอยากให้ทำให้ไม่เสียใจโอกาสแบบนี้หรือว่าสถานการณ์แบบนี้มันมีแค่ครั้งเดียวในชีวิตอยากให้ enjoy กับมันขอให้ตัวเองเป็นวันที่นอนพอแล้วก็อย่าลืมกินกาแฟทำให้ตัวเองผ่อนคลายแล้วก็ทำให้เต็มที่จะได้ไม่รู้สึกว่าต้องมาเสียดายทีหลังเต็มที่เว้ย
เชื่อว่าคีนสามารถทำมันได้อยู่แล้วทำมันเต็มที่อยู่แล้ว ไม่ต้องคิดมากว่ามันจะออกมาดูดีไหมแค่เราทำเต็มที่ที่สุดเราทำแล้วรู้สึกว่ามาดูเราไม่เสียดายเพราะว่าเราได้ทำมันแบบที่เราไม่กักแล้วครับ อยากขอบคุณตัวเองเลยครับว่าที่ตัดสินใจมาโปรเจกต์นี้เพราะว่าถ้าเกิดผมไม่ได้มาโปรเจกต์นี้มันก็จะไม่ได้เจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนในโปรเจกต์นี้ครับโปรเจกต์นี้มันพัฒนาผมในทุกๆเรื่องเลยครับสำหรับวันที่ 5 มีนานี้ผมไม่ขออะไรมากขอให้ตัวเองแบบทำเต็มที่แล้วก็ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงก็อยากให้ดีใจกับมัน อย่าบอกตัวเองวันที่ 5 ว่าแบบไม่อยากให้แบบกดดันแล้วอ่ะอยากให้ขึ้นเวทีไปเพื่อแสดงแล้วก็เก็บความรู้สึกนั้นมาให้ได้มากที่สุด เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะผ่านหรือว่าเราจะตกอยากให้แบบจำความรู้สึกนี้เอาไว้ เพราะว่าทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันคือสิ่งที่ฉันฝันมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว อยากให้ไปให้สุด อยากให้ฟุกทำให้เต็มที่ อยากให้แบบว่าตัวเองจำทุกอย่างที่ผ่านมา เอามาใช้ให้มันเป็นประโยชน์ที่สุดตอนอยู่บนสเตจไม่รู้ว่าจะจบยังไง อยากให้ตัวเองแบบว่าจำแบบว่าเรื่องราวดีๆไว้ ไม่ใช่แค่การแข่งขันหรือว่าแบบอะไรประสบการณ์บนสเตจอะแต่มันเป็นแบบทุกอย่างทุกอย่างในนี้เลย ทุกคนเลยแบบ ทุกคนเป็นเรื่องราวดีๆให้ผม ถึงเดียวในวันที่ 5 แบบภูมิใจในตัวเองมากๆ ที่ผ่านอะไรหลายๆอย่างมา แค่พยายามกับมันไปเรื่อยๆ อยู่กับมันไปเรื่อยๆทำให้เรามีความสุขในทุกๆ ครั้งที่เราได้ทำแบบที่ผ่านมา ผมเชื่อว่าสักวันมันจะเป็นวันของผม ขอให้เลโก้ตั้งใจมากๆทำให้เต็มที่ทำให้สุดเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา มีความสุขกับมันมากๆ นึกถึงทุกวันเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่เข้าโปรเจกต์ครั้งแรกขอบคุณตัวเองที่สู้จนถึงวันนั้นขอบคุณที่ไม่ท้อแล้วก็ถ้าเหนื่อยก็พักบ้าง เข้าร้านนวดบ้าง ไปกินขนมอร่อยบ้าง ขอให้ทุกคนวันนั้นแบบทำให้เต็มที่โชคดีมีความสุขกับมันมากๆ อยากจับมือทุกๆคนบนสเตจไฟนอลมากๆเลยครับ